สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดรวบรวม6ซีรีส์น่าดูมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วจะมีซีรีส์เรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่ซีรีส์เรื่องแรกนะคะซึ่งก็เป็นฝั่งเกาหลีที่แอดอยากนำมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันเพราะมันสนุกมากๆซึ่งนั่นก็คือเรื่องเมนูรักพิชิตใจราชาเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด12ตอนสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix นะคะเรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคทะลุมิติที่ได้นางเอกสาวสวยอย่างคิมยุนอามาประกบคู่กับหนุ่มรุ่นน้องอย่างอีแชมินซึ่งเคมีคู่นี้ก็ฟินมากๆเล่าเรื่องราวของยอนจียองเชฟสาวผู้เชี่ยวชาญอาหารฝรั่งเศสที่ชนะการแข่งขันทำอาหารจนได้รางวัลมิชลินระดับ3ดาวมาครองเธอกำลังจะกลับเกาหลีเพื่อไปเป็นเชฟอย่างที่เธอใฝ่ฝันแต่ในขณะที่กำลังนั่งเครื่องกลับนั้นก็ได้เกิดสุริยุปราคาและเธอก็ได้บังเอิญไปอ่านข้อความในหนังสือเก่าเล่มหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยเมนูอาหารที่เจ้าของหนังสือได้สื่อถึงคนรักพอสิ้นสุดข้อความมันก็ได้นำเธอวาร์ปมายังยุคโชซอนและได้เจอกับเขาฮองเตทรราชที่ดูลุกร้ายไม่ไว้ใจใครแต่กลับซ่อนบาดแผลในใจเกี่ยวกับการตายของผู้เป็นแม่และตามสืบหาความจริงอย่างลับๆมาโดยตลอดที่พระเอกคิดว่านางเอกเป็นกบฏในตอนแรกข้ามภพมาก็ฮาเลยค่ะทุกคนสงสารเต้ของเรามากโดนฟาดไม่ยั้งแถมนางเอกยังไม่เชื่ออีกว่าเขาเป็นฮ่องเต้ทำให้เขาเคืองนางเอกหนักมากจนอยากจะประหารแต่พอได้ชิมอาหารของเธอครั้งแรกกลับทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความอร่อยและความสุขที่ไม่เคยเจอมาก่อนตั้งแต่สมัยสูญเสียผู้เป็นแม่ไปจึงเก็บเธอไว้และแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าห้องเครื่องคนใหม่ทำอาหารให้เขาทานแบบไม่ซ้ำเพื่อแลกกับการมีชีวิตอยู่แต่นานวันเข้าเขากลับรู้สึกอบอุ่นหัวใจเมื่อได้อยู่ใกล้เธอแต่สำหรับเธอแล้วมันไม่ง่ายเพราะต้องเจอกับบททดสอบมากมายและอันตรายจากผู้ไม่หวังดีในวังแห่งนี้เธอจึงจะใช้ความสามารถและไหวพริบที่มีในการทำอาหารผสมผสานระหว่างวัตถุดิบในโชซอนรังสรรค์เมนูแปลกใหม่ของยุคปัจจุบันให้ผู้ที่ได้ทานประทับใจเธอหวังเพียงแค่มีชีวิตรอดหาหนังสือเล่มนั้นให้เจอเพื่อจะได้กลับไปยังโลกปัจจุบันเรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับการทำอาหารที่ละลานตาและน่าทานมากๆสังเกตจากความฟินของคนที่ได้ทานโดยเฉพาะเต้ที่เทให้ทั้งตัวและหัวใจแบบไม่กักเรื่องราวความรักต่างมิติของเชฟสาวและฮองเต้ทรราชนักชิมจะลงเอยอย่างไรก็ตามไปลุ้นกันค่ะทีนี้ก็ข้ามกำแพงกลับมาที่ฝั่งจีนของเรากันบ้างค่ะกับซีรีส์ที่กำลังออนแอร์ล่าสุดในขณะนี้ซึ่งนั่นก็คือเรื่องสู่ภูผามหาสมุทรเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV True ID และ iQIYI เรื่องนี้ได้กูลี่นาจามาประกบคู่กับเฉิงอี้ซีรีส์ย้อนยุคทะลุมิติแนวยุทธภพที่ได้เล่าเรื่องราวของเซียวหมิงหมิงแฟนตัวยงของนิยายกำลังภายในนักสู้ขนองศึกที่เขาได้สิทธิ์เข้าใช้งานระบบสามารถกำหนดเนื้อเรื่องและตัวละครหลักได้อย่างต้องการดังนั้นเขาจึงต้องการเปลี่ยนตัวเอกในละครให้มีพรสวรรค์แต่กำเนิดและได้ทุกอย่างมาง่ายได้กลายเป็นอัจฉริยะด้านวรยุทธ์ในวัยเพียง20โดยขาดความเข้าใจและไร้ซึ่งการสมเหตุสมผลจากที่ต้นฉบับต้องการสื่อเพราะแก่นแท้ของนิยายต้นฉบับโบแดงชิ้นนี้เขาต้องการสื่อให้พระเอกเป็นแค่คนธรรมดาที่มีปณิธานแน่วแน่บักบั่นฝึกฝนจนสุดท้ายได้กลายเป็นปรมาจารย์ด้านวรยุทธ์อย่างภูมิใจและใช้คุณธรรมรวมยุทธภพเป็นหนึ่งด้วยเหตุนี้จึงทำให้ระบบขัดข้องจากนั้นเขาก็ได้เข้ามาอยู่ในร่างของเซียวชิวซุยตัวเอกในนิยายที่เขาต้องการเปลี่ยนเนื้อเรื่องซึ่งก็มีเพียงการทำภารกิจในโลกนิยายนี้ของเขาให้เริ่มต้นด้วยฉากที่ตัวเอกของเรื่องเติบโตจากมือกระบี่ที่มีฝีมือรั้งท้ายในตระกูลและจบด้วยการได้เป็นเจ้ายุทธภพเพื่อให้ได้เรียนรู้ถึงแก่นแท้ของนิยายที่เขาสัมผัสได้ด้วยตัวเองซึ่งมันก็ได้นำพาเขาไปพบกับเรื่องราวต่างๆมากมายที่มันไม่ง่ายอย่างที่เขาเขียนใครที่ชอบแนวต่อสู้ยุทธภพก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาค่ะร่องรอยในทรงจำเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด30ตอนสามารถรับชมได้ทาง iQIYI เรื่องนี้นำแสดงโดยเฉิงเล่ยลินวินถงเหยาและหวังเฮอรุ่นซีรีส์ยุคสาธารณรัฐช่วงการปฏิรูปการเมืองบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหญิงสาว3รุ่นในแต่ละยุคสมัยที่ได้ผสมผสานทั้งทุกข์และสุขซึ่งพวกเขาต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายผ่านเรื่องราวความรักความผิดหวังความฝันอุดมการณ์และโลกของธุรกิจในช่วงของการเปลี่ยนผ่านทางสังคมของแต่ละยุคส
มัยที่มีกลิ่นอายเต็มเปี่ยมไปด้วยร่องรอยแห่งความทรงจำผ่าน3ยุคสมัยของบ้านหลังใหญ่ตระกูลหลินเราเรื่องราวเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1930 ที่หลินซื่อวินคุณหนูตระกูลหลินแพทย์หญิงจบนอกผู้มีอุดมการณ์ที่จะเปิดโรงพยาบาลเฉพาะทางที่บ้านเกิดแต่กลับต้องเผชิญกับอุปสรรคตั้งแต่พ่อเสียชีวิตพี่ชายติดหนี้และเอาบ้านไปจำนองทำให้เธอได้เจอกับเขาเฉิงอาวทนายหนุ่มที่เดินทางมาเจรจาที่ต่อมาเขาได้ช่วยเธอฝ่าฟันกับปัญหาและเดินหน้าทำตามความฝันใช้บ้านตระกูลหลินสร้างโรงพยาบาลในขณะที่เกิดสงครามต่อต้านญี่ปุ่นขึ้นทำให้เธอและเขาได้ผ่านเรื่องราวมากมายด้วยกันจนกระทั่งในปี 1950 โรงพยาบาลถูกเปลี่ยนให้เป็นโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าโดยดีไซเนอร์สาวอี้ที่มีเรื่องราวเกี่ยวพันกับรัฐบาลและการเมืองให้เธอต้องต่อสู้และฝ่าฟันต่อมาก็ถูกดัดแปลงเป็นโรงแรมชื่อดังเซี่ยงไฮ้โดยหลานสาวของอี้ช่วงต้นปี 1990 ที่เริ่มก้าวเข้าสู่โลกของธุรกิจซึ่งแต่ละยุคของการเปลี่ยนผ่านมีร่องรอยของความทรงจำที่ไม่อาจลืมของพวกเธอส่วนเรื่องราวจะสนุกและเข้มข้นขนาดไหนก็ไปติดตามกันค่ะเรื่องต่อมาวาสนาของปลาเค็มเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด33ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางโยคูนะคะเรื่องนี้ได้เชิญเฟยอีมาประกบคู่กับหวังอิงลู่ซึ่งก็เป็นซีรีส์แนวเทพเซียนทะลุมิติที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของบรรพจารย์ผู้มีอัคคีวิญญาณที่แข็งแกร่งหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในร่างทุกคนที่เข้าใกล้เขาต่างเพียงเพราะต้องการเลือดและชีวิตของเขาเพื่อเพิ่มตบะให้ตนเองมีพลังและอำนาจที่แข็งแกร่งแต่กลับไม่มีใครรู้ว่าภายใต้พลังที่แข็งแกร่งนี้ต้องสูญเสียครอบครัวกลายเป็นคนเย็นชาและฆ่าไม่ยั้งและยังต้องเผชิญกับความเจ็บปวดจากการสะท้อนกลับของพลังนี้อย่างแสนสาหัสแต่มีเพียงแค่เธอหญิงสาวจากต่างมิติที่ไม่ต้องการฆ่าเขาไม่ต้องการฆ่าใครและยังกลัวตายอีกต่างหากความปรารถนาเดียวของเธอมีเพียงการเป็นปลาเค็มน้อยที่กินอิ่มนอนหลับและใช้ชีวิตให้ผ่านไปได้ในแต่ละวันแค่นั้นก็พอแล้วแต่ในร่างของเธอกับมีพลังบางอย่างที่สามารถทำให้อัคคีวิญญาณในตัวเขาสงบลงได้ซึ่งโชคชะตาก็ได้นำพาให้ทั้งคู่ได้มารู้จักและพึ่งพากันและกันจนมันได้ก่อเกิดเป็นความรักต่างขั้วที่ลงตัวสุดๆซึ่งบอสก็สามารถฆ่าทุกคนได้หากเขาอยากฆ่าโดยไม่มีใครชนะได้แต่มีเพียงแค่เธอที่เขายอมแพ้โดยที่ไม่ต้องต่อสู้เรื่องนี้พระเอกของเราเป็นนางเอกหนักมากค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นความรักหรือแม้กระทั่งชีวิตและเป็นเซฟโซนที่นางเอกคนเดียวเท่านั้นที่สัมผัสความฟินนี้ได้จนคนดูมากมายก็อยากจะเป็นยายปลาเค็มของบรรพจารย์กันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ยายปลาเค็มของเราก็ไม่ทำให้บอสผิดหวังเหมือนกันเพราะสุดท้ายพวกเขาก็จับมือกันผนึกม่านจนสามพิภพสงบสุขเรื่องนี้ขออวยยศให้กับพระเอกของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเก่งต่อสู้เก่งอดทนเก่งยิ่งความคลั่งรักนางเอกเอาไปเลยเต็ม100ให้ล้านใครที่ยังไม่ดูเรื่องนี้ไปดูกันค่ะรับรองไม่ผิดหวังเรื่องต่อมาดินแดนเปี่ยมหวังเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36ตอนสามารถรับชมซับไทยได้ทางiQIYIเรื่องนี้ได้นางเอกสาวสวยอย่างหยางมี่มาประกบคู่กับโอฮาวซีรีส์น้ำดียุคสาธารณรัฐที่แอดอยากแนะนำอีกหนึ่งเรื่องซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตการดิ้นรนในชนบทอันยากลำบากของชาวนาที่อยู่ภายใต้การปกครองแบบศักดินาในช่วงปลายปี 1926 ถึงปี 1944 ที่ซาบซึ้งกินใจมากเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของนิงชิวลูกสาวเศรษฐีที่ถูกโจรลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่ในคืนส่งตัวเจ้าสาวแต่พ่อเธอกลับไม่ขายที่ดินไปไถ่ตัวอีกทั้งยังหลอกให้น้องสาวเข้าพิธีแต่งงานแทนคนที่ช่วยเธอออกมากับเป็นพระเอกซึ่งถึงแม้เขาจะเกิดจากตระกูลชาวนาแต่กลับมีจิตใจที่กล้าหาญอีกทั้งยังแอบชอบเธอมาตั้งแต่เด็กถึงแม้ว่าเธอจะรอดชีวิตออกมาได้แต่ตระกูลเศรษฐีฝั่งคู่มั่นที่เธอรอคอยเขาแต่งงานมา3 ปีกลับไม่ยอมรับเพราะกลัวตระกูลเสื่อมเสียพ่อพระเอกในขณะนั้นจึงใช้โอกาสนี้ไปขอเธอให้กับลูกชายเพราะต้องการสินเดิมและคิดว่าเธอคงไม่มีชายใดต้องการเพราะเรื่องอื้อฉาวซึ่งพ่อนางเอกก็ปฏิเสธเสียงแข็งแต่เธอกลับตอบตกลงไม่พอยังตัดขาดความเป็นพ่อตั้งแต่วันนั้นโดยไม่เอาสมบัติอะไรติดตัวไปสักอย่างพระเอกที่รู้เรื่องทีหลังกลับดีใจและยังจัดงานแต่งยิ่งใหญ่ให้กับเธอเขาปกป้องทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีพร้อมที่จะสนับสนุนเธอทุกอย่างดังนั้นเธอจึงบอกกับตัวเองว่าจะใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาที่มีความสุขและยืนด้วยขาของตัวเองให้ได้เธอเรียนรู้ทุกอย่างจากครอบครัวสามีบวกกับความสามารถที่มีใช้ชีวิตอย่างเกษตรกรเรียนรู้การทำนานำพาหญิงในหมู่บ้านให้ลุกขึ้นมาทำเกษตรกรรมที่มันก็ค่อยๆหล่อล้อมให้เกิดเป็นความรักความผูกพันผ่านเรื่องราวทั้งทุกข์และสุขบนผืนดินแห่งนี้ไปดูกันค่ะเรื่องนี้สนุกและให้ข้อคิดดีมากๆเรื่องสุดท้ายค่ะ
ปีศาจราตรีเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด38ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางไอฉีอีเรื่องนี้ได้เฉิงเลยมาประกบคู่กับซ่งอี้เป็นซีรีส์แฟนตาซีแนวสงครามเมื่ออ๋องร่วมงำต้องสูญเสียความทรงจำถูกครอบงำให้ต้องกลายร่างเป็นปีศาจผู้มีพลังมหาศาลในยามค่ำคืนที่มีพันธสัญญาเลือดกับเธอแม่ทัพหญิงผู้แข็งแกร่งแห่งแคว้นคู่อริที่เขาบังเอิญดื่มเลือดของเธอในสงครามทำให้เขาต้องปกป้องเธอด้วยชีวิตและไม่สามารถห่างจากเธอได้จนมันได้กลายเป็นเรื่องราวความรักความผูกพันที่ทำให้ทั้งคู่ร่วมมือกันสืบหาความจริงซึ่งภายใต้สถานการณ์สงครามของทั้งสองแคว้นที่ต้องต่อสู้กันอย่างดุเดือดนี้ที่ความจริงและความทรงจำของเขาค่อยๆปรากฏและพบว่าคนที่เขารักและช่วยเหลือคือศัตรูของแคว้นตัวเองเรื่องราวความรักของพวกเขาจะลงเอยอย่างไรก็ตามไปลุ้นกันค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์ที่แอนนำมาฝากกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนอยากแนะนำเพิ่มเติมก็มาเม้นต์ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย